วิธีบรรเทาอาการเจ็บคอบรรเทาอาการเจ็บคอได้ผลชะงัดไอเจ็บคอกินอะไรหายไวๆวิธีการทำให้เจ็บคอหายไวๆวิธีที่ทำแล้วได้ผลชะงัดอาการเจ็บคอหายได้ง่ายๆรักษาได้ด้วยสมุนไพรและวิธีธรรมชาติใช้แล้วได้ผลดีหายชะงัดการดูแลรักษาตนเองด้วยวิธีธรรมชาติมีวิธีดังต่อไปนี้ 1. งดใช้เสียงชั่วคราวเพื่อเป็นการพักเสียงเพื่อพักเส้นเสียงลำคองดการใช้เสียงชั่วคราว 2. ดื่มน้ำสะอาดให้มากๆหรือน้ำอุ่นอย่างน้อยวันละ 8-10 แก้วเพราะน้ำช่วยสร้างความชุ่มชื้นให้กับเยื่อบุลำคอที่กำลังอักเสบและช่วยลดอาการเจ็บคอระคายเคืองที่คอลำคอ 3. พยายามทำความสะอาดคอบ่อยๆโดยเฉพาะหลังรับประทานอาหารโดยการแปรงฟันน้ำยาบ้วนปากหรือน้ำเปล่ากลัวคอบ้วนปากทุกครั้งหลังรับประทานอาหารทุกมื้อทุก 1-2 ชั่วโมง 4. บ้วนปากด้วยน้ำเกลือกลัวคอด้วยน้ำเกลืออุ่นๆผสมเกลือ1ช้อนชาในน้ำอุ่น1แก้วการบ้วนปากด้วยน้ำเกลืออุ่นๆจะช่วยลดอาการบวมในลำคอละลายเสมหะลดอาการระคายเคืองและขจัดเชื้อแบคทีเรียได้แนะนำให้ละลายเกลือครึ่งช้อนลงในน้ำ1ถ้วย 5. ยาอมหรือยาพ่นคืออมลูกอมช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอซึ่งลูกอมมักมีส่วนประกอบของยาชาเพื่อช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอให้ดีขึ้นแต่ไม่ควรใช้ต่อเนื่องหรือใช้มากเกินไปฉะนั้นยาอมแก้ไอที่ได้ผลดีก็ควรมีส่วนผสมของสมุนไพรที่ทำให้เย็นคออย่างเช่นเมนทอนหรือยูคาลิปตัสยาแก้ไอที่เป็นแบบสเปรย์จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในลำคอจึงช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอได้ดีทีเดียวซึ่งสเปรย์พ่นแก้ไอไม่ได้ช่วยรักษาอาการเจ็บคอโดยตรงแต่สเปรย์พ่นแก้เจ็บคอจะมีส่วนผสมของฟีนอลมีฤทธิ์เป็นยาทำลายและต่อต้านเชื้อโรคต่างๆได้ดี 6. น้ำเชื่อมแก้ไอน้ำเชื่อมจะช่วยเคลือบคอลดอาการเจ็บคอซึ่งน้ำเชื่อมแก้ไออาจทำให้ง่วงได้แต่ถ้าใครต้องการให้ได้นอนหลับพักผ่อนก็ใช้น้ำเชื่อมแก้ไอจะช่วยทำให้อาการเจ็บคอลดลงและยังช่วยทำให้นอนหลับง่ายอีกด้วย 7. ขิงบวกน้ำผึ้งบวกน้ำมะนาวสูตรน้ำขิง1ช้อนชาน้ำผึ้ง1ช้อนชาผสมกับน้ำร้อนครึ่งถ้วยบีบน้ำมะนาวลงไปผสมอีกสักครึ่งซีกแล้วนำมากลัวคอสักพักโดยน้ำผึ้งมีคุณสมบัติเป็นยาปฏิชีวนะจะช่วยกำจัดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียซึ่งก่อความระคายเคืองในคอได้หมดจดสำหรับโปรดวิตามินซีในน้ำมะนาวก็จะช่วยเคลียร์ช่องคอให้โล่งสบายมากยิ่งขึ้น 8. ผงขมิ้นชันบวกเกลือป่นบวกน้ำร้อนโดยนักวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าขมิ้นชันมีคุณสมบัติในการรักษาโรคหลายโรคเพราะขมิ้นมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงประสิทธิภาพมากชนิดหนึ่งดังนั้นการรักษาอาการเจ็บคอโดยผสมผงขมิ้นชันกับเกลือป่นแล้วนำส่วนผสมทั้งหมดมากลัวคอสักพักอาการเจ็บคอก็จะหายปริ้งก็จะหายทันทีในพริบตา 9. พริกป่นบวกน้ำร้อนด้วยความเผ็ดร้อนจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอได้เป็นอย่างดีเพราะมีคุณสมบัติคล้ายๆยาแก้อักเสบดังนั้นหากเป็นคนที่ทนความเผ็ดร้อนได้ชิวๆก็ลองตักพริกป่น 2-3 ช้อนชาผสมน้ำร้อน1ถ้วยตวงแล้วนำมาใช้กลัวคอประมาณ15นาทีวิธีนี้อาจจะดุเด็ดเผ็ดมันไปนิดแต่ถ้าอยากจะหายเจ็บคอก็ต้องทนเผ็ดกันสักหน่อยนะคะ 10. การพลูอบแห้งบวกน้ำร้อนโดยการ
พลูอบแห้งนำมาบดละเอียดประมาณ 1-3 ช้อนชาผสมกับน้ำร้อนจากนั้นก็นำมาใช้กลัวคอบ่อยๆเพียงแค่นี้อาการเจ็บคอก็จะทุเลาลงได้เพราะการพลูมีทั้งสารต้านเชื้อแบคทีเรียและสารต้านอาการอักเสบได้เป็นอย่างดีนั่นเอง 11. แอปเปิลไซเดอร์บวกเกลือป่นหากมีอาการเจ็บคอที่มีอาการไอรวมด้วยก็ขอแนะนำให้ผสมแอปเปิลไซเดอร์และเกลือป่นอย่างละ1ช้อนชาผสมกับน้ำร้อนแล้วนำมากลั้วคอเป็นพักๆเพียงแค่นี้เชื้อโรคและแบคทีเรียที่ลอยนวลอยู่ในลำคอก็จะไม่สามารถทนพิษร้อนแรงของแอปเปิลไซเดอร์นี้ได้และแล้วอาการเจ็บคอและอาการไอก็จะทุเลาลงได้หายได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว 12. ดื่มน้ำชาช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอได้เป็นอย่างดีเพราะน้ำชาที่ทำมาจากสมุนไพรจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในเรื่องระบบภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีฉะนั้นชาสมุนไพรจึงมีฤทธิ์ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอเพราะชามีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันและยังป้องกันการติดเชื้อโดยควรดื่มชาเติมน้ำผึ้งลงไปเล็กน้อยเพราะน้ำผึ้งก็จะมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียช่วยอาการเจ็บคอให้หายโดยเร็วมากยิ่งขึ้น 13. ซุปไก่เป็นวิธีรักษาเนื่องจากน้ำซุปจะมีเกลือแร่คือโซเดียมที่มีสรรพคุณช่วยต่อต้านการอักเสบภายในลำคอได้ดียิ่งขึ้นการเลือกทานซุปไก่ร้อนๆก็จะช่วยบรรเทาการอักเสบที่ลำคอได้เป็นอย่างดีส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ